มุมมืดชีวิตที่อเมริกาโดยเฉพาะถ้าเป็นกระเทยจะอยู่ได้ไหมเป็นคนที่พูดอังกฤษไม่ได้เลยตอนมาใช้เวลา10 ปีแต่นี่แม่หมดเลยเห็นสวยๆอย่างนี้นะคะ จะเริ่มเส้นทางชีวิตนางแบบแต่จะโดนตากล้องข่มขืนใช่ไอจีช่างกล้องคนนี้เขาเป็นช่างกล้องค่อนข้างมีชื่อเสียงเขาเป็นนักมวยดังมาก่อนของอเมริกาเขาก็แบบว่าฉันอยากถ่ายรูปวิวจังเลยเราก็รู้สึกอยู่ไทยเราไม่เคยเราเป็นนางแบบอะไรอะเป็นนางแบบอะไรไม่เคยเริ่มมาที่ใต้หน้าอกเราจับเอวเราจับเป็นแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเริ่มเอาอวัยวะเพศเขาอะมาถึงด้านหลังเราแล้วเขาก็ถอดกางเกงเขาเนี่ยฟักขึ้นมาเลยค่ะมีงานอะไรดักๆอีกที่ตั้งแต่เราอยู่อเมริกาแล้วนะครับเคยทำงานเที่ยวกับโปรโมเตอร์หน้าที่ของเราคือไปยืนตรงนั้นแฮงเอาท์ดริงก์เหมือนเขาจ้างให้เที่ยวอยู่ในคลับเขาใช่กินเหล้ามากขึ้นมันเริ่มไม่เมาแล้วมันเริ่มมีตัวช่วยพี่นะมันมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าวันนั้นน่ะไม่มีเงินนานอ่ะก็ไม่ได้มาที่นี่นะอีกสองจริงๆยังจะไม่ถึงทุกวันนี้จะไม่ถึงทุกวันนี้เทปนี้นะคะนาจะมาสัมภาษณ์ชีวิตดาร์กไซด์ในอเมริกาว่าการย้ายมาที่อเมริกาเนี่ยมันสวยหรูทั้งหมดเลยจริงหรอแล้วรวมถึงถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยไม่มีเงินทุนเลยเนี่ยมาอเมริกาได้ไหมเนื่องจากเราสัมภาษณ์ชีวิตดาร์กไซด์นะคะวันนี้เราก็ต้องถ่ายแบบวิวกลางคืนของนิวยอร์กนิดนึงซึ่งนาอยู่บนชั้นเพนท์เฮาส์ค่าเช่าห้องเดือนละ100,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องเอมมี่แล้วสวัสดีค่ะห้องสวยมากเอมมี่สวยไหมเห็นตึกแมนฮัตตันหมดเลยนะดูสิสมัยก่อนอยู่ที่สมัยก่อนอยู่คลองเตยค่ะ89คลองเตยเนาะเดี๋ยวนี้อยู่ย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิสนะคะโอ้ดูไฮโซสาวเอแล้วคุณอ้ำเป็นสาวเอแล้วต้องบอกว่าน้องอ้ำนะคะเป็นรุ่นน้องที่ตั้งแต่สมัยมัธยมละเป็นเพื่อนสนิทวิทูลนั่นเองแต่ว่าตอนนี้มาใช้ชีวิตอยู่อเมริกาได้อีก3 เดือนครบ5 ปีแล้วค่ะน้องอ้ำเนี่ยจะต่างจากเทปแบงกี้มากเป็นคนที่พูดอังกฤษไม่ได้เลยตอนมาเงินทุนไม่มีดังนั้นเทปนี้นะคะถ้าใครที่อยากจะย้ายมาอยู่อเมริกาอยากมาทำงานที่อเมริกาแต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเงินทุนก็ไม่มีเลยเอาแบบชีวิตติดลบแล้วแบบกูอยากมาเป็นดาวที่เนี่ยจะเป็นยังไงต้องมาฟังเพราะตอนนี้อ้ำมีบ้านอ้ำมีรถตอนนี้มีที่ซุกหัวนอนสบายขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือตีลังกามาเป็นอย่างนี้เลยค่ะอยู่ไทยเราเรียกอีอ้ำนะอยู่นี่ต้องเรียกเอมมี่5 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากมาอเมริกา5 ปีที่ผ่านมาตอนเราอยู่ที่ไทยเนาะเราเคยทำงานเป็นดีไซเนอร์มาก่อนเรามีแบรนด์ของตัวเองเราเคยทำงานให้แบรนด์คณาพจน์บุญสอนมาก่อนด้วยบ้านประสบปัญหาเรื่องเงินหนักมากคือที่บ้านมีธุรกิจใหญ่การเป็นหนี้มันจะเยอะมากแล้วพ่อแม่เราก็ไม่มีที่พึ่งแล้วอ่ะตอนนั้นเราก็คิดว่าเราอยู่ไทยเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถช่วยพ่อแม่ได้แน่นอนแล้วมันมีช็อตที่แบบเราเห็นแม่ร้องไห้เนาะเราแบบมันไม่ไหวจริงๆแล้วก็แม่ก็บอกเหมือนพูดไปๆว่าถ้ามีลูกไปอยู่ต่างประเทศคือมีป้าอยู่ที่สวีเดนอยู่แล้วตอนแรกก็ว่าจะไปอยู่กับป้าแต่ป้าบอกว่ามันยากน่าจะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยและด้วยความที่ว่าเรารู้จักพี่คนหนึ่งอยู่ที่นิวยอร์กเราเลยแบบถามเขาว่าเราเป็นไงบ้างอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็โอเคนะมาลองดูได้แต่ไม่การันตีนะว่ามันจะดีเพราะว่ามันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราอ่ะจะทำได้ไหมเราจะสู้พอหรือเปล่าตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าจะทำยังไงอ่ะแม่เราเป็นเสาหลักของบ้านมันไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้วเราก็เลยโอเคงั้นก็ลองดูก็เลยไปขอวีซ่าตอนแรกจะมากับพี่ชายแต่พี่ชายไม่ผ่านทำไมถึงต้องเลือกมาที่อเมริกาทำไมไม่ทำงานที่ไทยเพื่อใช้หนี้ที่บ้านอย่างที่บอกค่ะว่าอยู่ที่ไทยเนี่ยเราทำงานเราก็ได้เงินเดือนแบบตอนนั้นก็โอเคนะเราผ่านก็ได้2-3 หมื่นหลังเรียนจบอะไรเงี้ยทำแบรนด์ของตัวเองแต่ว่าสำหรับเด็กเรียนจบใหม่การได้เงินประมาณ 30,000 บาทถือว่าเป็นเรื่องเยอะมากนะถูกไหมใช่เรามีรถเรามีเราใช้ชีวิตที่โอเคเลยแต่ว่าหนี้ที่บ้านเนี่ยมันเป็นหลักล้านเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยมันมีการคุกคามขู่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วเรายอมให้แม่กับพ่อเรามาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจมากับพี่ชายไปขอวีซ่าก่อนไม่ผ่านแต่ว่าหนูไปขอวีซ่าที่หลังเอกสารเดียวกันเลยนะดังนั้นหลายคนที่สงสัยว่ากระเทยจะขอวีซ่าอเมริกายากไหมปรากฏว่าน้องอ้ำไปพร้อมพี่ชายแต่ผู้ชายแท้ๆไม่ผ่านใช่แต่เราผ่านเพราะถ้าถามทุกคนแล้วว่าทำไมถึงผ่านวีซ่าเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยนะมันเหมือนเป็นดวงการมาที่นั่นมันเหมือนเป็นดวงจริงๆแต่ว่าถ้าหนูมองแล้วหนูมองว่ามันเป็นความเมคเซนส์มากกว่าเพราะหนูเพิ่งเรียนจบตอนนั้นได้ประมาณเกือบ2 ปีเองมั้งแล้วจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสเตทเมนต์ด้วยนะถ้าย้อนไปนะตอนนั้นน้องอ้ำก็ไม่ได้สเตทเมนต์แบบสเตทเมนต์ไม่ได้ฟู่หรืออะไรจำได้ว่าเหมือนเงินนอนโชว์ที่แม่ไปกู้มาเพื่อเข้าแบงก์แล้วก็พิมพ์เป็นแบงก์เลเทอร์มาเพราะเราไม่สามารถโชว์สเตทเมนต์ลายแบบเป็นตัวได้ก็เลยเป็นแบงก์เลเทอร์จำได้ว่ามีประมาณ200,000
นิดๆแต่แม่ก็เอาไปคืนเขา เหมือนกู้มาเพื่อแอปโชว์ ใช่ เพื่อที่จะขอวีซ่า ใช่ พอวีซ่าเราผ่านแต่พี่ชายไม่ผ่านตอนนั้นยังอยากไปอยู่ไหม ตอนนั้นเราก็รู้สึกเคว้งนะว่าจะทำยังไงจะมาจริงหรอคือตอนนั้นมันมีหลายเรื่องเกิดในชีวิตเหมือนกันแบบว่า เรื่องความรักบ้างอะไรบ้างเราก็แบบว่าเอาวะกูไม่อยู่แล้วที่ไทยมาลองตายเอาดาบหน้าดู โดยที่พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ เราต้องเล่าแบบว่าน้องอ้ำกับน้าเรียนมปลายที่เดียวกัน ต้องใช้คำว่าถ้าวัดจากเกรดเนี่ยก็จะต้องมองว่าเป็นเด็กแบบเกรดไม่ดี เป็นเด็กหลังห้องค่ะกับวิทูล2 คนวิทูลกับหนูเนี่ยเลขที่ 1 เลขที่ 2 วิทูลวิทยวัฒน์อยู่ด้วยกันแต่ม .1 เลย อาจารย์จะแบบอีก2 ตัวนี้นะ อาจารย์ภาษาอังกฤษเคยพูดไว้ว่า อาจารย์ชื่นจิตกับอาจารย์อารีจิตนะ อย่า คะ ไปก็เอ่ยชื่ออีก ไม่ แล้ว ไม่สวัสดีค่ะ ก็จะบอกว่าตอนนี้หนูก็ภาษาอังกฤษดีขึ้นมากแล้วเนาะก็แบบขอบคุณมากค่ะ อาจารย์เคยแบบว่าพวกเธอเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเลยจะเข้ามหาลัยไม่ติดหรอก สมัยก่อนมันเที่ยจริงๆ คือไม่ตั้งใจเรียนจริง ไม่ตั้งใจเรียน แต่จะบอกว่าทุกคนน่ะสามารถเปลี่ยนได้ ใช่ จากเด็กที่แบบเรียนที่โหลตอนนี้กลายเป็นพูดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตโอเคเลยโอเคแบบสะดวกสบายที่นี่เลยนะคะฟังออกรู้เรื่องพูดได้เลย ตอนแรกพูดไม่ได้เลย เราต้องมาอเมริกา ในระยะเวลาที่เตรียมตัวน้อยมาก เพราะว่าหนี่ที่บ้านเนี่ยมันกดดัน ดอกเบี้ยนอกระบบเนี่ยมัน120มันขึ้นทุกวัน ใช่ มีบางเจ้า125เลยนะสูงมาก คือเรามีเวลาเตรียมตัวที่ก่อนมาเนี่ย1 เดือน เราไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกับคุณครูสอนนอกโรงเรียนพิเศษชื่อพี่กล้าเขามาสอน เข้าหัวไหม โอ้ยตรงนั้นก็คือให้พูดตามตรงเลยนะ ไม่เลย อันดับแรกต้องมีวีซ่า ต้องมีวีซ่า อันดับที่ 2 ต้องมีที่เรียนนะคะ เพราะว่าหนูมาในนามนักเรียน ต้องมีที่เรียนแล้วก็ต้องมีที่อยู่ ถ้าไม่มีที่อยู่ ต่อให้เรามีวีซ่าผ่านแล้ว เรามีที่เรียนแล้ว เราไม่มีที่อยู่ชัดแจ้งให้กับตมเขาเนี่ย เราถูกตีกลับได้เลยนะเขาไม่สนใจว่าเรามีวีซ่าหรือเปล่า เราตอนนั้นหนูหาที่อยู่ยังไง หนูให้โรงเรียนหาที่อยู่ให้ค่ะ เราบอกเขาว่าเราอยู่แคมปัสของโรงเรียน ก็คือโรงเรียนก็ส่งเป็นที่อยู่ของแคมปัสมาให้ ที่อยู่เราก็ให้โรงเรียนจัดหาให้ได้ ใช่ค่ะ เราต้องเตรียมอะไรอีกคะ แล้วก็ต้องเตรียมเงินเนาะ คนอยากรู้มากว่าถ้าจัดมาอเมริกาเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ เอาจริงๆนะตอนนั้นน่ะมีเงินติดตัว600 เหรียญ เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทไทย ถ้าเปรียบเทียบจริงๆเราต้องบอกว่าน้อยมาก น้อยมาก ลองคิดดูว่าเรากินข้าวมื้อนึงอ่ะเราหมดแล้ว30 เหรียญ นี่600 เหรียญนี่ยังไม่รวมค่าห้องนะ อะไรต่างๆ ตอนนั้นเรียกว่าพร้อมไหม ตอนนั้นคือไม่พร้อมเลยแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นการสถานการณ์บังคับมากกว่า ให้เราต้องทำอ่ะแต่ไม่ได้หรอกว่าตัวเองเป็นคนที่ให้ยืมเงินค่าตั๋วมาด้วยนะ เรามีเงินอยู่ประมาณ10,000นิดๆแล้วเราก็ต้องจองตั๋วแล้วเพราะมันจะต้องไปแล้วเราก็โทรหาเจนาทบอกเจนาทหนูขอยืมเงินหน่อยได้ไหมเดี๋ยวหนูจะรีบคืน นัดช็อกมาก เพราะว่าการไปในการสำหรับเด็กมันเรื่องใหญ่แล้วอีนี่ไม่ได้ไปเที่ยวนะเรารู้กันแล้วว่าน้องมันจะไปตายระดับหน้าคือดำดินได้คือดำอ่ะโรบินฮูดได้คือโดดร่มแล้วนึกออกปะแล้วพอรู้ว่าน้องจะไปโดยที่พูดอังกฤษไม่ได้เงินก็ไม่พร้อมอ่ะทุกคนที่รู้จักก็จะเป็นห่วงอ้ำว่าแบบ มันจะเวิร์กหรอมันจะไหวหรอ เจนาทให้ยืมเงินมาประมาณจำได้ว่าประมาณ17,000 18,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจนาทมาให้แล้วเราก็แบบว่าพอ3 วันสุดท้ายใช่ไหมเราก็เอาได้เงินจากแม่มาแล้วเราก็ไปลาหมาด้วยหนูจะได้ไปเจอเจนาทบอกเจนาทนี่เงินที่ยืมไปนะนางบอกว่าไม่ต้องเก็บไปเลยเพราะว่ากูรู้ว่าบ้านมึงอะลำบาก แล้วนางก็ให้เงินมาเลย จริงๆ คือถ้าวันนั้นน่ะไม่มีเงินนานอ่ะก็ไม่ได้มาที่นี่นะ เวิร์กอีกหรอ จริงๆยังจะไม่ถึงทุกวันนี้ยังจะไม่ถึงทุกวันนี้ คือรู้จักมาตั้งแต่แบบนางเราเข้าม.1 กันเป็นม.2 เนาะแล้วนางเข้ามสวเราก็แบบนางเป็นอินสปิเรชันมาตั้งแต่ตอนแบบมัธยมปลายเป็นอาจารย์เป็นทุกอย่างจริงๆเป็นพี่จริงๆอันนี้ต้องขอบคุณมากๆดราม่าแล้วโอ๊ย ก็บินมาอเมริกาด้วยเงินติดตัวแค่ จะ600 เหรียญค่ะ มันน้อยมาก แล้วก็เสี่ยงมากที่จะไม่ผ่านตม. การที่จะเข้าประเทศอเมริกาค่ะ มันมีหลายปัจจัยมากหนึ่งคือต้องมีตั๋วไปกลับ ถ้ามาในแบบนักเรียนต้องมีที่เรียนเป็นเรื่องเป็นราวและที่สำคัญเลยจำนวนเงินที่จะเอาเข้า ต้องไม่น้อยแล้วก็ไม่มากจนผิดวิสัย วินาทีที่บินด้วยตัวคนเดียวข้าม3 ทวีปรู้สึกไง เคว้งมากตอนอยู่บนเครื่องเนี่ยคำถามมันเยอะมากเราทำอะไรอยู่เรามานี่จริงๆแล้วหรอตอนก่อนลงเครื่องก็จะให้กรอกเอกสารผ่านอิมิเกชันเนาะงูปลาไม่ได้เลยนั่น อ่านออกไหม อ่านไม่ออกปากกาก็ไม่มีไม่ได้บินบ่อยแล้วก็ไม่รู้ต้องเตรียมอะไรบ้างจะพูดก็เขินคนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะเราเหมือนเราอยู่เครื่องตรงกลางมั้งแต่ออกคนสุดท้ายสุดเลยนะเขายังกรอกไม่เสร็จแล้วก็แบบผ่านเข้ามาได้ การสถานตม. โดยเฉพาะการที่เราเป็นสาวเพศ2เป็นกระเทยอะมันน่ากลัวขนาดไหน เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่น่ากลัวมากนะคะเขาก็ถามว่าโอเคโรงเรียนอยู่ไหนที่พักอยู่ไหนเราตอบตรงไหมเราตอบตรงกับที่เอกสารมันแจ้งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่เราเป็นกระเทยเนี่ยไม่ได้ยากสำหรับการเข้าตม. ประเทศอเมริกา ไม่ได้ยากค่ะ
วินาทีที่เหยียบอเมริการู้สึกไงบ้าง ร้องไห้ค่ะก้าวแรกเลยลงจากเครื่องมากูมาทำอะไรที่นี่สนามบินเจฟต้องบอกเลยว่าสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราเนี่ยที่สุดนะมันมีของกินมันแบบพอมาลงจอห์นเอฟเคนเนดีแอร์พอร์ตไม่มีอะไรเลยแล้วโชคดีว่ามีพี่จิราซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยเรียนศิลปากรมาด้วยกันเขาอยู่ที่คนหนึ่งเหมือนกันเขามารับที่สนามบินตอนเจอเขาเนี่ยน้ำตาได้คือไหลแบบว่าร้องไห้ออกมาเลยแล้วก็แบบนั้นก็บอกเป็นอะไรบอกว่าไม่รู้อยู่อเมริกาแล้วมาทำไมก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยต้องขอบคุณพี่จรัสด้วยนะคะที่ให้นอนที่บ้านตอนนั้นนอนโซฟาบ้านนางนอน6 เดือนแชร์บ้านกับเขา เงินทุกบาททุกสตางค์มันแพงมากนะคะค่าของชีพที่เนี่ย ตอนนั้นก็คือแทบไม่กล้าใช้เงินเลยก้าวแรกมาคำเดียวที่ขึ้นมาบนหัวคือกูต้องทำงานกูต้องหาเงินส่งมาที่บ้านกูจะไม่มีเวลาไม่ขอไปเที่ยวก่อนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอีเจ้าหนี้มันตามอยู่ เริ่มมาถึงทำงานอะไร ตอนแรกเราเป็นบาร์แบกก่อนบาร์แบกก็คือเป็นคนช่วยเก็บแก้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ หนั คะ กไหม หนักเราต้องช่วยยกของนู่นนี่นั่นเข้าใจแบบเป็นดีไซเนอร์อยู่ไทยฉันขับรถฉันคิ้วผ้ามันก็ดูดีถังค่ะถังอย่างนู้นอย่างนี้พูดอะไรก็ไม่ได้ทำงานกับแบบคนสเปนิชนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย แล้วก็โชคดีที่ว่าเราก็ทำตัวหน้าเอ็นดูเนาะให้แบบว่าเจ้าของร้านเขาเห็นให้ทุกคนเขาเห็น แล้วเราพูดรู้เรื่องไหม คือตอนแรกพูดรู้เรื่องเขาหนึ่งให้ไปเป็นบาร์แบก อ๋อถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็จะต้องทำเป็น คนที่ไม่ต้องมานั่งสื่อสารอะไรมากมาย ยากไหมกับการที่เราฟังไม่ค่อยทันพูดไม่ค่อย ยากมากค่ะ ต้องบอกว่านิวยอร์กเนี่ยมันเป็นพื้นที่รวมของคนทั้งโลกจริงๆสำเนียงมันเยอะมากบางทีเราฟังไม่รู้เรื่องไม่ฟังรู้เรื่องอะไรเลยอะ จำได้ไหมว่าค่าแรงบาร์แบ็คได้เงินเท่าไหร่ ตอนนั้นได้อยู่ที่170 เหรียญต่อวันเป็นเงินไทยถ้าตีตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท ฮะ ต่อวัน เยอะนะ ฟังดูเยอะนะ แต่ข้าวมื้อหนึ่งเนี่ยเรากินน่ะก็ 15-16 เหรียญและค่าเดินทางกินน้ำขวดหนึ่งเนี่ย3 เหรียญและการใช้จ่ายรายวันอ่ะเราได้170เนี่ยเราใช้จ่ายรายวันไปแล้วตีไป40 เหรียญเราเหลือเท่าไหร่130เราต้องเก็บค่าบ้านอีกนะค่าบ้านรายเดือนอย่างเงี้ยตอนนั้นมีค่าโรงเรียนอีก แสดงว่าทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราเห็น คือมันมีค่าหลายๆอย่างมากที่แบบมันถาโถมเข้ามา ดังนั้นใครที่บอกว่าเอ้ยมาทำงานที่อเมริกาเลยแบบค่าแรงมันสูง แต่ค่าใช้จ่ายก็ สูงเหมือนกันค่ะ มันเหลือเงินส่งกลับบ้านได้ประมาณเดือนเท่าไหร่ ตอนนั้นจำได้ว่าส่งอยู่ที่ประมาณ 1,500 เหรียญถึง 2,000 เหรียญ ก็เป็นเงินประมาณ 50,000 ถึง 60,000 บาท ซึ่งถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ย ทำไม่ได้แน่นอน สิ่งที่หนูต้องแลกมาคือหนึ่งความลำบากทั้งทางกายแล้วก็ใจ ใจตอนนั้นคิดถึงบ้านมาก พยายามจะปลดหนี้ให้มันเสร็จ แล้วจะรีบกลับให้ แล้วจะรีบ ที่สุด กลับให้เร็วที่สุดมันก็ไม่เสร็จสักทีเนาะร้องไห้บ่อยมากช่วงนั้น ร้องไห้กับแม่ แต่แม่พูดได้แค่ว่าโทษหน่อยนะลูก แม่ขอโทษ จริงแม่พูดได้หยุดห้ามร้องไห้นะใช้เวลาจ่ายหนี้แม่หมดเลย ต้องขอหลายล้านมากนะคะก็ทำ ก็ สำเร็จ เป็นล้านเลยค่ะ ความลำบากที่หนูต้องเจอหนึ่งคือร่างทางกายมีอะไรบ้าง เพราะมันดาร์กไซด์ไง คือเราไม่เคยทำงานต้องยืน 10 ชั่วโมง ยืนนะ ยืน 10 ชั่วโมง เราห้ามนั่ง เราขนของตลอดเวลา เราดีลแล้วเวลาทำงานกับฝรั่งเขาไม่มานั่งปฏิบัตินอม เหมือนเราเจอคนไทยที่คอยปฏิบัตินอมมาตลอด เขาก็จะแบบว่า โอ้ it's okay นะ but get back to work ไม่เป็นไรนะทำต่อ ใช่ทำต่อ ความลำบากทางใจนะ เราจะมีความคิดตลอดเวลาว่าด้วยความที่เราแบบเราก็ติดภาพเก่าแล้วแบบกูทำงานแฟชั่นอยู่ดีๆทำไมกูต้องมานั่งแบกหามอยู่ที่นี่ทำไมมันลำบากอย่างนี้ทำไมกูต้องมานั่งแบบคนฟังคนไม่รู้เรื่องบางคนเวลาเขาถามเราตอบไม่รู้เรื่องเนี้ยเขาแบบมึงยินใส่เราอะแล้วเรารู้สึกเหมือนถูกดูถูกเบาๆในใจว่าแบบว่าพูดง่ายๆว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยเราเป็นพลเมืองชนชั้นแบบ 3เลยใช่มาแบงค์หนูทำได้อยู่ประมาณ 7 เดือน เราโชคดีด้วยความที่ว่าเราไนซ์ของเราเจ้าของร้านก็เลยบอกว่าโอเคยูลองทำบาร์ไหมเพราะมันเริ่มมีลูกค้าเนี่ยอยากคุยกับเราถามว่าคนนี้ใครอยากอะไรเงี้ยด้วยทำบาร์เนาะมันก็จะมีความแบบว่าผู้ชายเยอะนู่นนี่นั่นแล้วก็นี้หนึ่งเดียวก็นี้ เตรียมคุยแล้วอีนี่ อยากเอ็กซ์ไปเขาก็ให้เลือกมาเป็นบาร์หลังจากนั้นเราก็จับทางแล้วโอ๊ยทำบาร์เราทำได้ดีคุยชงดิ้งทุกอย่างรับออเดอร์อาหารเพราะว่าเขาจะสั่งผ่านบาร์ด้วยเราก็ต้องจำพวกดิ้งให้ได้ประสบการณ์ใหม่มากอยู่ไทยคือกินแต่เบียร์สิงห์เบียร์ช้างเนาะ ทำบาร์นี่ได้เงินเยอะกว่าที่บาร์แบ็คไหม ได้เยอะกว่าเพราะว่าบาร์เนี่ยเราคุมในสเตชันเราในบาร์เราได้ติปตรง ได้เงินประมาณเดือนละรวมติป จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 6,500-6,000 เป็นเงินไทย 200,000ค่ะ ฮะเราทำงานได้เดือนละ 200,000 บาท อยู่ไทยต้องทำอะไร ส
CEO เนาะ แล้วมีงานอะไรอีกที่หนูต้องทำเพื่อปลดหนี้ให้บ้าง คือตอนนั้นงานหลักก็จะเป็นทำบาร์นี่แหละ4 วันต่ออาทิตย์แล้วเรามีเรียน 5 วันต่อสัปดาห์ถ้าไม่เรียนอ่ะที่เนี่ยเขาจะมีการ terminate ก็คือการขอเชิญออกไล่ตรงเนี้ยก็จะมีการส่งจดหมายมาว่าโอเคยูต้องออกแล้วยูไม่มาเรียน attendance ยูไม่ถึงการเข้าเรียนยูไม่ถึงพอโดนรีไทร์เสร็จแล้วต้องกลับไม่งั้นมันจะอยู่ในเพจเขา เห็นสวยๆอย่างนี้นะคะ จะเริ่มเส้นทางชีวิตนางแบบ แต่จะโดนตากล้องข่มขืน ใช่ คือว่าเรามาเนี่ยเราก็รู้จักพี่ๆหลายคน แล้วเขาก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยมี potential นะ มีการเป็นนางแบบน่าจะ พูดไปเลยว่าสวย เรามีลูกของเราเนาะ พี่ก็แบบว่าลองเป็นนางแบบไหมเนี่ยเดี๋ยวช่วยแล้วก็จะบอกกับว่ามันมี IG ช่างกล้องคนเนี้ยเขาเป็นช่างกล้องค่อนข้างมีชื่อเสียงเขาเป็นนักมวยดังมาก่อนของอเมริกาเขาก็แบบว่าฉันอยากถ่ายรูปยูจังเลย เราก็รู้สึกอยู่ไทยเราไม่เคยเป็นเราเป็นนางแบบอะไรเป็นนางแบบอะไรไม่เคยเราก็รีบมาหาพวกแม่เลยแม่เดี๋ยวพิมพ์มาแล้วนะอุ้ยเขาถ่ายรูปสวยมากเขามีโปรไฟล์ดีมากนะไปสิ ไปเทสชุดเลย เพื่อจะมาทำเป็นพอร์ตโฟลิโอเพื่อจะทำเดินทางนั้นสายนางแบบต่อไป ก็ฟังดูดีแล้วอยู่ๆเกิดการข่มขืนได้ไง พอไปกับเขานัดที่โ o เทสเซ็นเตอร์แล้วก็โอเคงูปลาช่วงนั้นเป็นปีแรกด้วยภาษาอังกฤษจะไม่ค่อยได้ ไปสรุปเป็นห้องเขาจับใจความได้ว่าเขาพูดว่าอ๋อห้องฉันก็เป็นสตูดิโอฉันเนี่ยเอามาทำถ่ายเทสชูเรื่อยๆเขาก็เริ่มถ่ายเปลี่ยนลงชุดเริ่มน้อยชิ้นขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นเอะใจยัง ตอนยังไม่เอะใจเอาตรงนี้ลงหน่อยตรงนี้ลงหน่อยเริ่มมาที่ใต้หน้าอกเราจับเอวเราจับไปแบบแปลกๆอะไรเงี้ยแล้วเขาเริ่มเอาอวัยวะเพศเขาอะมันถูกด้านหลังเขาไม่ใส่กางเกงในคือเราก็จะฟีลได้แล้วก็อุ๊ยแต่เราก็ไม่อยากทำให้ออกบทไงเพราะเราคิดว่าเราถ่ายกับเขาอยู่ ตอนนั้นกลัวยัง กลัวแล้วนะมือสั่นพูดเลยแบบมือสั่นตัวสั่นไปหมดสุดท้ายแล้วเขาเริ่มถอดแล้วเขาจับหน้าเราจะจับเป็นจูบเราก็รีบหันหน้าออกมาเลย ตอนนั้นหนูอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวแล้วก็อุ๊ยไม่ได้แล้วบอก it's okay แล้วเขาก็ถอดกางเกงเขาเนี่ยควักขึ้นมาเลยค่ะ เราก็แบบชิบหายแล้วนี่มันไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่แล้วดูนี่นะเราไม่กรี๊ดนะเราไม่ได้แบบว่าอย่ามายุ่งอะไรกับฉันนะเพราะเรากลัวเราอยู่คนเดียวแล้วเขาเป็นนักมวยมาก่อนนะต้องต่อยแบบแอบเดียวเลยนะอย่าไม่ฉันไม่ทำงานชอบอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่นะอย่างนู้นอย่างนี้ยื้อยั้งกันอยู่กันนะประมาณ15-20 นาทีจนเขาก็ยอมโอเคงั้นครั้งหน้านะที่มาเจอกัน งั้นพี่ถามหน่อยว่าทำไมไม่ยอมไปเผื่อจะได้งาน จริงๆนะใจพูดฟังเหมือนสดว่าเราก็ไม่ได้ง่ายเนาะสาวประเภท 2เราก็ไม่ได้ง่ายทุกคนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเธอเรียกฉันมาทำงานอ่ะฉันตั้งใจมาทำงานจริงๆและเธอจะมาทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกมันถูกเอาเปรียบมันผิดจุดประสงค์ตั้งแต่แรกก็เลยแบบมันไม่ใช่แล้วแล้วก็หนีออกมากลับเข้ามาในเมือง ตอนนั้นรู้สึกไง ร้องไห้โทรหาคุณแม่เลยแม่มันจะข่มขืนหนูถามคุณแม่ที่นี่เลยแล้วบอกว้ายไหนเล่าสิมาบ้านเจ๊ก็ไปเล่าที่บ้านเจ๊คนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมี special guest พิเศษด้วยนะคะ เป็นคุณแม่สาวที่ 2ที่มาบุกเบิกอเมริกา ถ้าอยากรู้รอดูให้จบตรง end credit พูดตรงเนี้ยเรายังขำกันได้นะ แต่โมเมนต์นั้น โอ้โหรู้สึกแบบการจะโดนข่มขืนนะแล้วเราอยู่แค่2 คนแล้วเราอยู่ต่างแดนพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ลองกรีดไปใครจะไปได้ยินไหมเราก็ไม่รู้เลยมันน่ากลัวมากตอนนั้นคือน่ากลัวมากคือมันมาอยู่อีกโลกหนึ่งแล้ว ถ้าเราไปบอกตำรวจเขาจะเชื่อเราไหม บอกถึงบ้านไหม ตอนนั้นคิดถึงบ้านมาก อะไรทำให้หนูทนอยู่ที่อเมริกาได้ เอาจริงนะฟังมันก็จะดูเป็นส่วนนะพ่อนะแม่ก็อย่างที่บอกอะกลับไปเราก็ไปทำงานเหมือนเดิม แล้วก็พ่อแม่ก็หนี้ไม่หมดสักทีเราจะทนเห็นให้เขามานั่งร้องไห้นั่งเครียดให้คนมาด่าทอพ่อแม่เราได้จริงหรอ มีงานอะไรดักๆอีกที่ตั้งแต่เราอยู่อเมริกาแล้วนะครับ ไปทำงานเที่ยวกับโปรโมเตอร์แต่ละผับใหญ่ๆของที่แมนฮัตตันเนี่ยค่ะเขาจะมีโปรโมเตอร์คนหนึ่งที่จะพาสาวๆนางแบบเนี่ยไปเที่ยวเพื่อเรียกผู้ชายเข้ามาต้องบอกก่อนว่าผับที่เนี่ยผู้ชายเสียตังค์ผู้หญิงไม่เสียตังค์ผู้ชายเสีย100 เหรียญเลยนะ 3,000 บาทเพื่อจะเข้าผับใช่เขาจะผู้หญิงเข้าฟรีและโปรโมเตอร์เนี่ยจะได้สมมติผับนึงจะมี3 โปรโมเตอร์จะได้1 โต๊ะและโต๊ะนั้นจะต้องมีนางแบบหลายๆคนโปรโมเตอร์ก็จะได้การจ่ายเงินจากหัวนางแบบเราก็จะได้การจ่ายเงินจากโปรโมเตอร์อีกทีนึง อันนี้เรียกว่าอาชีพอะไรนะ ก็เป็นเหมือน เน็ตดริงก์ ไม่เป็นเน็ตดิ้งค่ะเป็นเหมือนโมเดลไนท์ สับสวยนะอีดอก ไม่จริงๆเป็นเหมือนแบบว่า อันนี้เราไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเพศอะไรอย่างนี้เลยนะ เป็นผับจริงๆ หน้าที่ของเราคือ หน้าที่ของเราคือไปยืนตรงนั้นแฮงเอาท์ดริงก์ เหมือนเขาจ้างให้เที่ยวอยู่ในผับเขา ใช่จ้างผู้หญิงลุคที่ดีไปเที่ยวในผับเขาไปดริงก์นู่นนี่นั่น อาชีพไม่ฝัน มันฟังดูในฝันแต่พอเรานึกจริงๆว่าเราต้องเที่ยว 4-5 วันต่อสัปดาห์ฟังเพลงอยู่งั้นผับเดิมๆวนไป 4-5 ผับเราต้องกินเหล้า เพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆ มันคือการไปทำงาน ใช่เอาลงแล้วบอกว่าทำไมไม่กินเหล้าอยู่กินเหล้าสินู่นนี่นั่นอันเราก็ต้องกิน ถ้าเรากินเพื่อไปเที่ยวกรุบกริบ เราสนุก แต่นั้นมันเหมือนถูกบังคับ ต้อง ให้ ทำ กิ งาน นใช่ โมเดลไหนได้เงินเท่าไหร่ 120ค่ะทำ3 ชั่วโมง
120 เหรียญที่ 3,500 บาททำ3 ชั่วโมงทำแค่3 ชั่วโมงใช่เที่ยงคืนถึงตี 2 ครึ่งอันนี้เราเป็นงานที่เงินดีมากอันนี้คือเงินดีมากอันนี้งานเงินดีมากแล้วเราก็รู้สึกว่าสวยเนาะเฮ้ยฉันได้เป็นทำโมเดลนายทำอยู่นี่นะทำงานน้อยลงไม่เหนื่อยแต่เราทำบาร์ด้วยนะแต่เราลดเหลือแค่3 วันต่อสัปดาห์เลิศอะโมเดลนายอะสบายสุดตั้งแต่ทำมาแล้วป่ะสบายมากเราไปเที่ยวเนี่ยมาคี PhD อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผับดังมากของแมนฮัตตันคือแบบทุกคนมาแล้วแบบต้องเข้าดีเจพวกมาร์ชเมลโล่อะไรตัวดังๆระดับโลกเนี่ยเราได้ดูจนเบื่อไปเลยแต่พอไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยเราเริ่มเบื่อเราเริ่มแบบไม่เอนจอยแล้วเขาก็ต้องแบบเราต้องเอนจอยเราต้องเอนเตอร์เทนนะเราต้องอยู่ในโต๊ะโอ้ยแฮงเอาท์ด้วยนะเริ่มกินเหล้ามากขึ้นมันเริ่มไม่เมาแล้วมันเริ่มมีตัวช่วยพี่นะมันมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้จริงๆเทปนี้นะคะน่าจะนำเสนอในมุมดาร์กไซด์เพื่อที่ไม่ได้จะชักนำให้ใครมาแบบเล่นยาตามหรืออะไรฟังให้จบก่อนที่จะวิจารณ์และอยากจะนำเสนอในมุมเรียลมุมจริงว่าการมาอยู่ที่เนี่ยมันไม่ได้มีแต่เรื่องสวยงามอย่างเดียวแล้วหลังจากที่นางติดยาเนี่ยนางผ่านมันมาได้ยังไงคือเริ่มจากเราลองโคเคนก่อนเขาก็บอกโอเคยูไม่มีแรงหรอโอเคเอาไปดมโคเคนนี่ดมแล้วเกิดอะไรขึ้นดมแล้วเรารู้สึกตื่นแล้วเรารู้สึกแบบมี energy เราอยากปาร์ตี้เราอยากกินเหล้าได้ต่อเราสนุกได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกมันก็คิดว่าโอ๊ยมันก็ไม่ได้อันตรายอะไรนี่จนทำเป็นรูทีนเป็นกิจวัตรประจำวันมันติดจริงๆไหมตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าติดนะแต่กลายเป็นว่าวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีเป็นของเราเองเราไปเที่ยวเราทำงานเหนื่อยวันนี้เราเที่ยวมาดึกพรุ่งนี้ต้องไปเรียนแล้วดมก่อนจะได้ตื่นแล้วก็ไปเรียนมันเป็นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยแล้วก็เริ่มมามีเคตามีนเป็นยาสลบที่เขาเอามาใช้ในอีกทางนึงก็คือทำให้เมาสนุกยาก็ทำให้เรามีความสุขรู้สึกรักใคร่อยากเต้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันค่อยๆไต่ระดับความฮาร์ดขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นพวกนั้นเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วเราเกิดผลลัพธ์อะไรกับร่างกายมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเลยยาเสพติดเนี่ยมันเอาความสุขมาให้เราจริงแต่มันเป็นความสุขในอนาคตที่เรายืมมาเราสนุกตอนนี้นะแต่เรายืมความสนุกของอาทิตย์หน้ามาแล้วอาทิตย์หน้าเราจะแสบมากเราจะรู้สึกแบบว่ากูนี่นอกระบบในรูปแบบของความสุขใช่อันนี้จริงๆหงุดหงิดได้ยินเสียงเก๊กๆหงุดหงิดมากก็เลยยิ่งต้องเรียนไม่ได้เสพเข้าไปอีกเพื่อรู้สึกดีขึ้นจนเรารู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราไปเที่ยวบ่อยมากจนไปเที่ยวตรงเนี้ยบ่อยมากไม่พอเที่ยวจบตรงเนี้ยที่นิวยอร์กต้องบอกว่าเขามี after party ของ after party ของ after party ไปอีกจนเราจากแต่ก่อนที่เลิกเที่ยวตรงเนี้ยกลับบ้านเพื่อจะเรียนเราไปเที่ยวต่อและไปเล่นยาต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าตรงนั้นมีความสุขจังตอนนั้นก็ attendance ต่ำมากจนอาจารย์ก็คือกราฟชีวิตเริ่มตกลงแย่สุดขนาดไหนแย่สุดคือเขาบอกว่าเขาจะได้ออกโรงเรียนแล้วคือต้องกลับประเทศไทยตอนนั้นคุยกับแม่แล้วก็แต่ไม่ได้บอกนะว่าเราอันนี้ก็ถ้าแม่ดูก็หนูขอโทษด้วยจริงๆค่ะก็คำเดิมที่แม่พูดก็คือว่าก็โทษหน่อยนะลูกแม่อยู่ตรงนี้แม่ก็ทำเต็มที่กูทำอะไรอยู่วะกูมีความสุขไม่ได้ด้วยตัวเองขนาดนั้นจริงๆหรอกที่ต้องพึ่งสารเสพติดหนูเข้าใจนะว่ามันทำให้เรามีความสุขจริงๆแต่ว่าตอนนั้นความคิดของหนูก็คือคิดว่าเราหาความสุขจากตัวเองไม่ได้จริงๆหรอกเราหาความสุขจริงๆไม่ได้จริงหรอกความสุขตรงนั้นน่ะมันเป็นความสุขแค่ไม่กี่ชั่วโมงจากยาตรงเนี้ยเรามีค่าแค่นั้นจริงหรอกับการที่เล่นยาเสพติดแล้วมีความสุขมันทำให้ยิ่งชีวิตเรายิ่งดาวยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเราเลิกได้ไงรู้สึกว่าชีวิตต้องกลับมาแล้วอะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยพ่อกับแม่ยายจะสอนให้เราเรียนรู้เที่ยวกลางคืนตั้งแต่อายุ14ยายเป็นคนดูต้นทางให้ยายเป็นคนบอกแม่ไปแล้วไปเที่ยวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สนุกเลยมันเสียตังค์เยอะก็ไม่ไปดีกว่าอันนี้ก็เหมือนกันเราลองแล้วเราถึงจุดพีคแล้วไม่ได้แล้วเราก็กลับมาสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็กลับมาโอเคเดินหน้าเหมือนเดิมตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิสแล้วค่ะก็ตอนแรกก็ไม่ชอบเลยแต่ว่าเรากลับมาเห็นตัวเราว่าเฮ้ยเราไม่เที่ยวดิเราไม่กินเหล้าดิเราเก็บเงินได้มากขึ้นนะตอนนี้เพิ่งได้ทำบาร์ค่ะตอนนี้ทำเป็นฟรีแลนซ์สไตลิสต์อยู่แล้วก็ตอนนี้ได้ทำบาร์อีกรอบเพราะว่าช่วงแพนดมิกเนาะบาร์ทุกอย่างปิดหมดตอนนี้เพิ่งแอพพลายได้ทำบาร์ได้งานแล้วเป็นบาร์เทนเดอร์เหมือนเดิมแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์สไตลิสต์ด้วยก็คือหมายว่าใครอยากช้อปปิ้งแล้วจัดลุคเราก็ทำให้อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือทำให้ทัพเปอร์บาซ่ากับพี่ปูปายาด้วยค่ะแล้วก็ทำให้แบรนด์นิวยอร์กด้วยก็จะมีโปรเจกต์กับเพื่อนฝรั่งหลายๆอย่างที่แบบทำร่วมกันอย่างที่เห็นกันในอินสตาแกรมว่าแบบเราจะมีโพสต์งานสไตลิสต์อยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟชั่นเซ็ตที่ทำกับบาซาออนไลน์ที่เราได้ถ่ายนะคะก็ดีเรคเตอร์โดยน้องอ้ำค่ะอ้ำสวยๆมาจากนาสนุกมากตอนนี้เป็นผู้เป็นคนปลดหนี้ที่บ้านมีบ้านมีรถมีอาชีพและเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีธุรกิจใช่ค่ะตอนนี้วางแผนว่าจะทำธุรกิจกับเพื่อนคือจะอยากจะทำฟู้ดทรัคอยู่ที่ LA เดี๋ยวบินกลับ LA ก็ไปทำฟู้ดเทสติ้งให้กับหุ้นส่วนขอให้ธุรกิจของหนูประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวที่มีโอกาสกลับในรอบที่จะมารีวิวให้มาเลยมาเนาะใช่ที่เป็นจัดค่ะอร่อยมาก
ได้ถ้าย้อนไป5 ปีที่แล้วจะคิดไหมว่าวันที่เรามาเราร้องไห้จะมีวันนี้ ไม่คิดเลย มองย้อนกลับไป5 ปีที่แล้วอะ2 กระเป๋าภาษาอังกฤษไม่ได้เลยมอซออะไรก็ไม่รู้จนวันนี้เราไม่อยากพูดเรามีทุกอย่างแต่เราสะดวกสบายมากขึ้น จากวันนั้นมา5 ปีที่แล้วมาวันนี้เมย์อยากจะบอกตัวเองไหม อยากบอกตัวเองในทุกๆวันว่าให้สู้จริงๆอย่าถอยหนูว่าจะเป็นคนที่ร้องไห้ยังไงแล้วไปส่องกระจกแล้วก็แบบว่าปาดน้ำตาแล้วก็เอาวะมึงทำได้อยู่แล้วมึงทำมาทุกอย่างแล้วอะแบบมึงทำมาทุกอย่างแล้วจริงๆมึงผ่านอะไรมาอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยมึงแค่นี้มึงทำได้อยู่แล้วแค่นั้นเองแค่แบบว่าให้สู้ต่อไปจริงๆพูดก็พูดนะเราผ่านการทดสอบมาตั้งแต่เด็กนะ1ต้องให้โรงเรียนยอมรับให้เพื่อนยอมรับบางคนพ่อแม่ไม่ยอมรับเราสู้กันมาตั้งแต่เด็กเพื่อให้เราเป็นซัมวันของในสังคมเริ่มจากเล็กจนมาถึงใหญ่นะและหนูเชื่อว่าสาวประเภท2หลายคนจะมีนิสัยแบบนี้ต้องคือว่ากูสู้เพราะว่ากูผ่านเรื่องตรงนี้มาเยอะมากๆ เป็นในชีวิตมึงเนี่ยยาวมากมีเรื่องอยากคุยเยอะมากแต่หยอกตอนเนี้ยเหมือนหนังแบบพระนเรศวร3 ชั่วโมงแล้ว การเป็นกระเทยกับความรักในอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ไทยนะอีนี่ขายแทบจะไม่ออก โดนเพื่อนมัธยมเรียกว่าคิงคองค่ะเพราะแต่ก่อนอ้วนดำเลยแล้วพอเราก็เริ่มรักสวยรักงามมากขึ้นดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไทยเป็นคิงคองอยู่นี่เป็นดาว ก็คือผู้ชายชูดไม่ไหว เขาก็ชอบเรา ไม่อยากฝากน้องๆก็เลยที่แบบไม่เป็นดาวไหม วันหนึ่งจะเป็นของเราคิดไว้แค่นั้นจริง ๆ วันหนึ่งจะเป็นของเราวิทูตมันก็ไปทางของมันแล้วมันก็เป็นดาวทุกวันนี้มันเป็นดาวเห็นไหมมีช่องมีนู่นนี่นั่นเราก็ไปทางของเราอย่างเงี้ยคือวันหนึ่งจะเป็นของเราอย่ารีบแต่อย่าท้อแค่นั้นเองเพราะหนูถือว่าโชคดีที่ว่าคนส่วนใหญ่ในอเมริกาไม่ค่อยรู้ว่าหนูตอนแรกๆกันหนูก็ไม่เคยบอกใครเลยนะมีแฟนก็ไม่เคยบอกเขา อ้าวอย่างเงี้ยถ้าอยู่ไทยก็คือเห็นปลายผมก็รู้แล้ว เห็นไรคือรู้ แต่อยู่นี่ ปีนี้ไม่มีใครรู้เราโชคดีมากนะที่เราทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาคิดว่าเราเป็นผู้หญิงจริงเรามีบัตรประชาชนที่เป็นผู้หญิงที่นี่บัตรประชาชนสามารถเป็นผู้หญิงได้ถ้าเราเป็นผู้หญิง โอ้ยดี เป็นฟีเมลได้ มีอะไรอยากจะบอกคนที่อยากจะมาทำงานที่อเมริกาหรือว่าอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่ไหม การมาอเมริกาเนี่ยมันเป็นเครื่องทดสอบใหญ่มากสำหรับเราว่าเราจะทำได้ไหมเราสู้แค่ไหนการที่ถึงบ้านมันจะมีเยอะมากมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกอย่าง มุมเรื่องภาษาการเรื่องเหยียดผิวสัญชาติที่เราเพิ่งเกิดมาเนี่ยมันก็มีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูดีๆระวังตัวดีๆแล้วก็หาข้อมูลเยอะๆมันไม่ได้แค่มุมสวยหรูอย่าไปคิดถึงเรื่องตัวเงินบางคนมาเนี่ยโดนเรสิตบูลลี่โดนต่อยหน้าต้องเข้าโรงพยาบาลที่ข่าวออกคนเอเชียนู่นนี่นั่นโดนแทง มีจริง มีจริงในนี้ค่ะ คือมันอันตรายมาก ๆ และนี่ก็คือชีวิตมุมมืดในอเมริกานะคะ ของน้องอ้ำหรือว่าน้องเอมมี่นั่นเองค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่นาเดียอยู่ไหมคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่นาเดียนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนาเดียนะคะ อยู่ที่นี่ก็มา 6 ปีแล้วมั้งในนิวยอร์ก แต่ว่าเคยอยู่ซีแอตเทิลมาอีก 6 ปี พอเรียนจบก็ไม่เคยอยู่เมืองไทยเลย โอ้โห อันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่นาเดียเป็นรุ่นบุกเบิกไหม ก็เป็นเบิร์ในระดับหนึ่งแล้วกัน ก็คือเป็นยุคที่แม่มาคือกระเทยยังน้อยมาก น้อยมากแทบไม่มีคนรู้ไปเที่ยวผับเนี่ยแทบไม่มีคนแบบมาจากเมืองไทยก็ไม่รู้เลยว่ามีกระเทย แล้วจะบอกว่าแม่เหมือนเป็นเจ้าที่ที่นี่นะ ใครที่เป็นกระเทยแล้วมันเนี้ยต้องมาเช็คอินต้องมาแบบฝากเนื้อฝากตัวหนึ่งน้องอ้ำก็รอดตายหลายครั้งเพราะว่าพี่นาเดียนะคะแม่ขอทัวร์ห้องหน่อยได้ไหมคะ นางอยู่เพนท์เฮาส์นะคะ เช่าเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าบาทนะจ๊ะเวอร์มาก ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดใจกลางไทม์สแควร์ จนดูนิดนึง แม่ตื่นมาเจอวิวทุกวันเลย เยี่ยวจะลาดนะกิโลเนสแล้วคนนี้ต้องข้ามแม่แล้ว ใส่เสื้อสีน้ำเงิ อ้าน แม่อายุเท่าไหร่พูดได้ไหม ปีนี้41 กลางสวยมากสวยมากจริงๆ แล้วยิ่งรู้อายุก็คือนะว่าคนดูก็ต้องงงตอนนี้แม่เมานิดนึงที่ไทยมันเป็นยังไง คือที่ไทยอ่ะยังเป็นแฟนกันก็จริง แต่พอเวลาออกไปนอกบ้านอย่าอยู่ในห้องแล้วก็อุ้ยนวลเนียดูใดพอออกนอกห้องก็คือเป็นคนไม่รู้จักกัน จะไม่สามารถโชว์เพื่อนได้ ไม่สามารถบอกพ่อแม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ สำหรับยุคเมื่อประมาณ 20-30 พูดแล้วมันเขินเลยเหรอ30 ปีได้เท่าอายุดิฉันเลย มากเลย แต่ที่นี่ล่ะ ที่นี่คือเสรีมากหนึ่งคือเขาไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าเราเป็น แล้วเจ๊ปกติเจ๊ก็จะไม่บอก แต่ถึงเวลาเราจะจริงจังกับใครอะเราก็ต้องบอก เราก็ไม่ได้เป็นคนชอบโกหกเราก็เป็นคนแบบตรงๆถึงเวลาเราก็จะบอกเขาก็ดันโชคดีที่รับได้ทุกคน ความยอมรับของผู้ชายที่นี่เป็นไงคะ เขาเปิดกว้างมากจริงๆทีเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆเลยอะแม้ว่าเราจะบอกเขาว่าเราเป็นเขาก็ไม่มีการเปลี่ยนหรือว่า นี่คือจำได้เลยว่าตอนช่วงที่อยู่เมืองไทย เวลาแบบเราบอกใครปุ๊บหน้ามือไปหลังมือที
ทีตเราแย่เฮ้ยเอามึงมันไม่บอกกูอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเจออะไรแบบนี้เลยอะแต่พอมาอยู่ที่นี่คือแบบจำได้เลยว่าแฟนคนแรกที่แคนาดาแฟนถามว่าทำไมถึงทำนมนมเธอไม่ใช่นมจริงเธอทำนมเพื่ออะไรเธออยากมีชายมาดูหรอถ้าเธอไม่บอกความจริงชายจะเลิกกับเธอเอาก็เธองงเอาไงดีวะคือเรามีพาสปอร์ตหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าออกไปซะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องทำนมชายเดินเข้ามาจับมือเราแล้วก็บอกว่าฉันเข้าใจฉันขอโทษ โอ้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำให้เธอรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย กระจายตอนทำพาสปอร์ตคือคิดว่าเลิกแน่ คิด นอ ว่าน เลิกแน่แล้วก็ไปซะแต่ไม่ได้อยากที่จะให้มีผู้ชายมาชอบต้องการ attention ใดๆคือกูต้องทำเพราะกูเป็นกระเทย มันดีเนาะแม่เนาะ ถึงบอกเลยว่าเมืองนอกอ่ะเขาทีตเราดีจริง และนี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ จากแม่นาเดียที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จทางลัคกี้เกมลัคกี้เลิฟถ้าใครแวะมาก็แวะมาหวัดดีแม่ได้นะคะ อยากขอความช่วยเหลืออะไรนิดหน่อยก็มาบอกได้เพราะว่าแม่เปิดร้านอาหารอยู่ด้วยชื่อ ๆปิ่นโตการ์เด้นค่ะอยู่ที่เวสต์วิลเลจแล้วก็ที่บุกลินไฮ อร่อยมากนะคะ วันนี้ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ มาอีกนะมาเยี่ย